ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพินมณีนะครับจรูนเมธีนะครับผู้ดำเนินรายการ IT Social Network แก๊งทาง True Vision ช่อง67กับรายการแอปแก๊ง True Vision 67เหมือนกันเป็นรายการอย่างไรครับรายการตรงนี้คือดูผ่าน True Vision ได้นะครับผมดูผ่านเว็บไซต์สดๆได้แล้วก็สามารถดูทางมือถือได้ด้วยรายการลักษณะของรายการเป็นอย่างไรครับเป็น Interactive TV ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว G Square ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครเคยดู G Square จะรู้ว่าเป็นช่องที่เกี่ยวกับเกมแล้วทีนี้เนี่ยเนื่องจากผู้บริหารก็เห็นว่าโอเคโลกมันเปลี่ยนไปมันจะมีแค่เกมไม่พอเขาก็แตกลายออกมา4 รายการก็จะมีแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี Family Gangเสริมสร้างความรู้ให้เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ดูได้ทุกเพศทุกวัยถ้าอยู่ที่ศูนย์ ICT ชุมชนของกระทรวง ICT นี่เข้ามาดูรายการนี้ก็ผ่านเว็บไซต์ได้นะครับเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ True จะเป็น tv.truelife.com/gsquare ครับใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือโดยส่วนตัวไม่ได้ทำตรงนี้แกงแต่ทำแค่ social network แกงกับแอปแกงทีนี้เนี่ยตัว social network แกงเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวดีๆในสังคมโซเชียลมีเดียค่ะก็คือหมายความว่าคนในสังคมเครือข่ายออนไลน์หรือเราเรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโซเชียลมีเดียเขาพูดอะไรกันในสิ่งดีๆก็ในนั้นก็จะมีหมดว่าสังคมมันอัปเดตก็หมายความว่าในรายการนี้ก็ต้องเชื่อมโยงกับตัว Facebook เองก็ดีหรือว่า Twitter หรือมีช่องทางของตัวเองด้วยมีค่ะก็จะมีเป็น Twitter ของ G Square แล้วก็มีเป็น Facebook Fanpage ของ G Square Interactive ด้วยเข้า facebook.com ก็พิมพ์คำว่า G Square ก็ขึ้นเลย G Square ก็จะเป็นตัว G แล้วก็ตัวเลข2นะคะรายการนี้อัปเดตข้อมูลทุกวันนะครับสดทุกวันสดทุกวันเลยครับเพราะนั้นคือข้อมูลนี้ค่อนข้างจะอัปเดตมากๆครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรายการโซเชียลเน็ตเวิร์กแก๊งแล้วก็รายการแอปแก๊งทาง True Vision นะครับช่องที่67วันนี้ทางกระทรวง ICT ต้องขอบคุณนะครับคุณพินมณีนะครับจรูนเมธีขอบคุณครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณปฐมเวชสุภาพรนะครับจากบริษัททีวีไดเรกก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนว่าทีวีไดเรกดำเนินธุรกิจอย่างไรบ้างครับจริงๆคงไม่ต้องแนะนำเพราะว่าเราเริ่มธุรกิจนี้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับก็เริ่มจากธุรกิจที่เป็นลักษณะ direct response ทีวีก็คือขายสินค้าทีวีถ้าผู้ชมทีวีอยู่ก็จะเห็นโฆษณาของทีวีไดเรกผ่านทีวีแต่ปัจจุบันนี้นอกจากทีวีแล้วยังมีในเรื่องของอีคอมเมิร์ซด้วยมันก็เปลี่ยนยุคสมัยจากธุรกิจ DRTV มาเป็น direct marketing แล้วปัจจุบันก็มีศัพท์ที่ว่าเป็น multi channel direct marketing มีอะไรบ้างครับณวันนี้คือก็มีทุกอย่างครบถ้วนเลยใช่ครับโทรทัศน์นะครับวิทยุ direct response printing ก็คือแคตตาล็อกครับแล้วก็มีร้านค้าปลีกด้วยแล้วก็ปัจจุบันก็มีช่องทางออนไลน์ซึ่งจริงๆแล้วเราเพิ่งเริ่มมาเมื่อประมาณปีที่แล้วเองทำไมถึงให้ความสำคัญกับช่องทางออนไลน์คือจริงๆเราให้ความสำคัญกับทุกช่องทางเพราะว่าปัจจุบันนี้กลุ่มคอน sumer มันแฟกเมนต์ออกไปคือเขามีการรับรู้ข่าวสารทุกช่องทางไม่ใช่แค่ทาง mass TV อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งทางช่องทางทุกช่องทางเราให้ความสำคัญหมดมันขึ้นอยู่กับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปมีช่วงหนึ่งเราคุยกับเพื่อนแล้วก็บอกเราทำธุรกิจนี้เขาจะถามว่ามีแคตตาล็อกไหมว่าเราขายสินค้าแต่วันนี้ไม่มีใครถามเราเขาจะถามว่ามีเว็บไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราต้องทำมาเพื่อรองรับฉะนั้นผู้บริโภคอันนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าต้องทำทุกช่องทางที่คนทั่วไปจะเข้าถึงได้แล้วช่องทางของโซเชียลมีเดียหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้เป็นยังไงครับกับกระแสเราก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าการที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กจาก Facebook Twitter ก็ตามบางทีมันไม่ใช่ว่าเราเห็นว่ามันโอเคเราอยากจะอินเทรนด์กระโดดไปทำอะไรก็ไม่รู้มันผิดพลาดก็มีเยอะเรามีกลยุทธ์มีวิธีการทำที่จริงก็ไม่มีกลยุทธ์ก็เป็นตัวของเราคือว่าเราไม่ลงไปลักษณะที่เป็นฮาร์ดเซลเพราะว่าหลายๆคนจะเห็นว่าเราออกสื่อทีวีก็จะมองว่าเราขายอย่างเดียวฮาร์ดเซลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงมาในลักษณะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเราก็ต้องให้ความระมัดระวังเยอะกว่านี้ก็คือมีการระมัดระวังในการที่จะใช้สื่อช่องทางนี้นะครับจะบอกว่าขายของตลอดเวลาซึ่งจริงเราอย่างนี้ก็หมายความว่ามีกิจกรรมอะไรที่จะส่งเสริมในส่วนของตรงนี้ในส่วนของค่อยๆเริ่มจะมีเพราะอย่างที่บอกคือผมเปิดเว็บไซต์เนี่ยทีวีไดเรกกับทีวีเนี่ยก็เพิ่งปีที่แล้วนะครับแล้วก็เราก็เริ่มที่จะเข้ามาในส่วนของ Facebook อะไรต่างๆซึ่งเราเองเราไม่ได้ทำ
ช่องทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์เราอย่างเดียว ครับ เราก็จะมีเว็บพาร์ทเนอร์อย่างของคุณป้อมตลาด .com เราก็จะมีหน้าร้านตรงนั้นด้วย ครับ เราก็จะสนับสนุนกิจกรรมที่เกิดขึ้นในเว็บไซต์ของพาร์ทเนอร์เราด้วยนะครับ ก็หมายความว่าบริษัททีวีไดเรกนอกจากที่จะมีมีสินค้าอยู่ในเว็บไซต์ของทีวีไดเรกเองก็จะมีพันธมิตรทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นตลาด .com หรือว่าหลายๆส่วน ช้อปปิ้งมีหมดเลยที่ ก็หมายความว่ามีพาร์ทเนอร์ตรงนี้ ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของทีวีไดเรกเนี่ยมองถึงในอนาคตว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโซเชียลมีเดียเนี่ยครับมีการให้ความสำคัญเพิ่มเติมไหมครับในปีนี้มองว่ามันถึงกระแสที่จะต้องมีบทบาทในสังคมไทยแล้วมันมีแน่นอนแต่ว่าเราจะตอบรับกับมันยังไงแล้วก็ใช้ประโยชน์กับมันยังไงณปัจจุบันอย่างที่ผมบอกเราใช้เป็นช่องทางหนึ่งในการสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าซึ่งปัจจุบันเราก็จะเห็นแต่ว่าเด็กๆเขามาเล่นกันแต่อนาคตเนี่ยกลุ่มคนเหล่านั้นมันก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีดีมานด์ในสินค้าที่เราแต่บทเรียนที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าการที่จะใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโซเชียลมีเดียก็คือในส่วนของการที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็จะต้องดูแลว่าคือทั้งสองฝั่งนะคือฝั่งผู้ใช้ก็ต้องระมัดระวังถึงข้อมูลที่ได้รับนะครับเพราะส่วนใหญ่เราเห็นคนเข้าไปอาจจะแบบไปด่ากันซะมากเพียงแต่ว่าเราใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงบ้างในขณะเดียวกันผู้ประกอบการที่ทำอีคอมเมิร์ซอันนึงก็คือต้องมีความรับผิดชอบต่อสินค้าและบริการที่ทำอันนี้เป็นหัวใจสำคัญไม่ใช่ว่าทำแล้วก็หลอกขายคนนี่มันก็ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการที่ดีๆที่อยู่ในธุรกิจเพราะฉะนั้นเราจะเห็นธุรกรรมบางอย่างที่แบบมันไม่เหมาะไม่สมเนี่ยเราก็ควรจะระวังครับเอาละครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณปฐมเวชสุภาพรจากบริษัททีวีไดเรกนะครับขอบคุณครับ